สวัสดีครับพี่น้องป้องไปทุกขู่ทุกคนครับตองแชนแนลมาพ่อพี่น้องอีกคือเก่าพาพี่น้องมากินตำปลาครับตำปลากับไก่ทอดข้าวเศร้าแซ่บๆเลยหิวข้าวกับพากันกาดขาวกับกระหล่ำที่เพิ่นซื้อมาครับสมตำเขาก็ลืมหนึ่งพี่น้องเอ้ยหุงข้าวเจ้าตำคืนนี่ก็เลยบ่ได้หนึ่งมาครับแซ่บๆน้องกันโดนนะมาพี่น้องตอนอื่นพี่น้องมารับชมฝากพี่น้องกดแชร์กดไลค์กดซับสไครต์นะครับเด้อแซ่บๆต้องกันครับพี่น้องหาผ้าเขาวผ้าน้ำกินกับเบาตอบเอาซ่อนสดด้วยพี่น้องเนาะอืมจำป้าอย่างไรซื้อจำป้าคือครับบ้าไก่ทอดนี่บ้าตำบ้าซื้อเนื้อใช่ไหมพี่น้องชื่อตะควงแซ่บครับอืมแซ่บครับผม
เมียเบาตอบไม่ได้กินน้ำหรอกครับเดี๋ยวนะก็ท้องเพิ่นไม่ค่อยดีรักษาท้องรักษาใส่อยู่ปูดองนี่ต้องเป็นปูน้าบ้านเขานะครับเนาะค่อยจะแซ่บไม่ค่อยได้คักครับผมอันนี้เป็นปูเค็มบอกคนอื่นปูคาเปเปนะครับเหมือนนี่ลงสีข้องขนาดครับผม
เป็นหนังมันแซ่บพี่น้องหนังคอนะครับอืมอืมขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปอองตองแชนแนลครับเพื่อผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัยคอมเมนต์เข้ามาได้เบาตอบเกี่ยวแบบปรุงสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ